ที่ร้านโฟโต้ซิตี้ก็คือถือเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดในไทยแล้วต่อในตรงนี้นะใช่ในย่านลาดพร้าวโฟโต้ซิตี้คือร้านที่เปิดร้านแรกเลยในย่านลาดพร้าว40 กว่าปีแล้วก็คือถือว่านานมากถ้าไม่รวมกับพวกอันเนี้ยก็คือร้านที่แบบรับอัดรูปล้างรูปนะถือว่าเปิดมานานมากตั้งแต่แบบสมัยที่แบบยังไม่มีเครื่องดิจิตอลอ่ะที่ยังไม่มีเครื่องอย่างเงี้ยล้างมืออัดมืออัดในห้องมืดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณป่านพพรเขาเป็นคนริเริ่มคือเขาเคยทำงานที่เกี่ยวกับการขายกล้องขายอุปกรณ์ถ่ายภาพแล้วก็แต่ก่อนเขาเคยรับไปล้างรูปแล้วก็เขาจะมีเพื่อนที่เป็นแบบเป็นตากล้องที่อยู่ในพระราชวังอะค่ะคือเขาจะรวบรวมเพราะพวกนี้เขาจะมีเรื่องของความลับของซีเครตอยู่เขาก็จะไม่ให้ร้านทั่วไปล้างเขาก็จะให้คุณป่าเป็นคนล้างให้ไม่เบลไม่เบลพ่อค้ามา46 ขวบเอามาแยกเป็นกล่องเราประมาณ10-20 หัวนี่แหละไม่เยอะหรอกค่ะดำกันนะก็เลยต้องล้างเป็นรอบๆมีของอันอื่นด้วยหัวกว่าวางตรงนั้นได้กระชันหาหลังได้เลยอันนี้เป็นห้องทำงานที่ครับห้องทำงานที่แต่ก่อนเป็นห้องทำงานป่าแต่ที่คลองแล้วคุณป่าล่ะคะคุณป่าเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนไฟจะดีกว่าคุณป่าเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเขาจะเป็นอยู่ในสมาคมช่างภาพเป็นรุ่นเก่าๆเป็นรุ่นที่เป็นเหมือนเป็นแบบสมาคมแบบระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยล้างฟิล์มให้พวกช่างภาพมืออาชีพมาค่ะช่างภาพอาชีพแบบพวกช่างภาพประกวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้เหมือนกับว่าคุณป่าเขาก็เหมือนกับว่าเห็นว่าทำเลตรงเนี้ยตรง5 แยกลาดพร้าวเนี่ยคนผ่านไปมาเยอะเขาก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละทำเลดีก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมารับล้างอัดภาพอะไรเงี้ยแล้วแต่ก่อนเขาก็จะเหมือนกับว่าไปรับฟิล์มจากทั่วกรุงเทพเลยนะมาล้างที่นี่เหมือนพวกฟิล์มขาวดำฟิล์มสีอะไรเงี้ยบางร้านเขาไม่มีช่างล้างขาวดำเพราะว่าขาวดำมันเป็นศาสตร์ที่เฉพาะคนที่จะล้างได้นอกจากว่าช่างภาพมืออาชีพเนี่ยเขาจะล้างเองใช่ไหมแต่ว่าบางร้านเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าไม่มีช่างเนี่ยเขาก็ต้องมาจ้างเราล้างให้ป่าก็จะได้กำไรจากตรงส่วนนี้แล้วก็พอมันเริ่มมีดิจิตอลเข้ามาใช่ไหมป่าก็จะเป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยเลยที่นำเข้าเครื่องอัดภาพรุ่นใหม่เครื่องที่เราเห็นนะฮะอัดภาพรุ่นใหม่ๆแบบมันจะได้แบบปริมาณแล้วก็คุณภาพที่ดีกว่าล้างอัดมือเพราะว่ามันมีเครื่องกลในการแบบควบคุมเรื่องอุณหภูมิแล้วก็ขนาดมันจะเป๊ะกว่าอัดมือแล้วก็พวกสำนักพิมพ์พวกสำนักพิมพ์ใหญ่ๆพวกมติชนพวกไทยรัฐอะไรพวกเนี้ยเขาก็ส่งพิมพ์มาล้างที่นี่เพื่อที่จะแบบจะไปลงข่าวอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่คู่เมืองไทยมาตั้งนานแล้วช่วงนี้แบบดิจิตอลมันบูมไงถามว่ากระทบไหมมันกระทบค่อนข้างกระทบอยู่เพราะว่าฟิล์มก็คือถือว่าเป็นรายได้หลักแต่ว่าเราไม่ใช่รายได้ทางเดียวเราได้จากการถ่ายสตูดิโอจากการอัดรูปถึงคนจะถ่ายดิจิตอลมาคนก็ต้องมาอัดรูปเพราะช่วงเวลานั้นมันไม่ใช่ทุกบ้านจะมีคอมพิวเตอร์เขาก็ต้องมาอัดรูปเพื่อที่จะเอารูปไว้ดูนี่ลดลงไปเลยประมาณก็
ลดไปครึ่งต่อครึ่งช่วงนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับหนักถึงกับไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆแต่ว่ามันจะมีช่วงที่คนไม่จับฟิล์มเลยก็มีนะดาวไปเลยแบบล้างวันหนึ่งไม่ถึง10 ม้วนอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่ามันก็จะมีแบบของเรามันได้เปรียบจากร้านอื่นๆเลยตรงที่ว่าร้านเราเป็นร้านส่งก็คือทั่วกรุงเทพมาส่งที่นี่ล้างเราก็เลยได้จำนวนฟิล์มที่ค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าร้านอื่นเขาได้ปริมาณที่น้อยจากเหตุวิกฤตดิจิตอลใช่ไหมวันละม้วน2 ม้วนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่ามันไม่คุ้มที่จะเปิดเครื่องล้างเขาก็เลยรู้ว่าเราเนี่ยเป็นเซ็นเตอร์ที่จะล้างฟิล์มทั่วกรุงเทพมาส่งที่เนี่ยก็คือเขาก็เอามาส่งพอเราได้จำนวนที่วอลลุ่มเยอะเราก็สามารถเปิดเครื่องได้แล้วโควิดมันคนน้อยลงไหมตอนร้านได้ปิดไหมกระทบ100%เลย100%ใช่แต่ร้านเราไม่ปิดเพราะว่ามันยังมีเขาเรียกว่ามันปิดไม่ได้เพราะว่ามันยังมีลูกค้าที่ยังต้องใช้บริการแบบมาอัดรูปมาถ่ายรูปในส่วนอื่นๆอยู่ปิดแล้วจาก200 ม้วนที่เหลือประมาณเท่าไหร่วันละ10 ม้วน10 ม้วนมีช่วงอาทิตย์ที่เขาเรียกอะไรล่ะที่เคอร์ฟิวกันน่ะที่ไม่ให้ออกจากบ้านเลยอ่ะอันนั้นก็คือ10 ม้วนแต่ว่าช่วงหลังจากเคอร์ฟิวแล้วก็คือโอเคมาบ้างเพราะว่ามันมีคนที่ไปถ่ายจากเมืองนอกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาเพิ่งกักตัวเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็ขนมาล้างค่อนข้างเยอะแต่ช่วงนี้ก็คือกลับมา 100% เหมือนเดิมแล้วได้จำนวนเยอะถามว่ากระทบไหมกระทบค่อนข้างเยอะค่ะโควิดคืออะไรที่ทำถ้าใครที่สายป่านไม่ยาวก็อยู่ต่อไปไม่ได้ตอนนี้แบบฟิล์มมันกลับมาบูมครับลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผมเห็นเราไปรุ่นไทยกับมีคนแก่มีครับเป็นคนแก่แบบที่เป็นลูกค้าประจำแบบ 20-30 ปีก็มีพวกนั้นคือเหมือนเขามูฟออนไปดิจิตอลไม่ได้คือเขายังต้องใช้กล้องฟิล์มอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจระบบดิจิตอลอ่ะการตั้งค่าการอะไรเงี้ยคือพวกนี้ก็คือเขาก็ยังต้องใช้ฟิล์มอยู่ก็มีเป็นระดับอาจารย์เลยนะเคยถามเขาอยู่ว่าทำไมอาจารย์ไม่ใช้กล้องดิจิตอลแบบมันง่ายเลยมากเลยนะแค่เอาSD card มาเสียบบอกอาจารย์ว่ามันไม่สวยเหมือนฟิล์มแล้วอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เข้าใจระบบดิจิตอลแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นเกือบ 99% คือวัยรุ่นเป็นวัยที่เขาไม่เคยสัมผัสฟิล์มมาก่อนพอเขาได้มาสัมผัสแล้วนี่คือแบบมันให้ความรู้สึกว่าถ่ายภาพจริงๆการถ่ายฟิล์มมันก็คือมันจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันได้รอแล้วพอการรอจะทำให้เราเห็นคุณค่าของภาพแต่ละภาพมากขึ้น